เครื่องชาร์จอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากก็คือ Ekta L8 Pro นะครับ Evo มาจาก L4 นะตัวนี้สามารถชาร์จพร้อมกันได้8ก้อนอย่างที่เห็นนะครับชาร์จ 1.2 โวลต์นิกเกิลเมทัลไฮไดร์ก็ได้ 1.5 โวลต์ลิเธียมไอออนก็ได้อันนี้ 1.2 นะอันนี้ 1.2 นะแล้วก็อันนี้ 1.5 โวลต์นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมาคอยเช็คละง่ายและสะดวกแบบนี้เนี่ยใครก็ใช้ได้ที่บ้านเด็กผู้ใหญ่คนแก่ก็ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ชาร์จก็สามารถหยิบมายัดลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าไม่อันตรายกับขั้วก็จะมีระบบ Protect นะเครื่องนี้มาพร้อมกับระบบป้องกันที่ค่อนข้างเยอะมีความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่2ชนิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันโอเวอร์ชาร์จได้ด้วยนะครับตรงนี้เลยสามารถชาร์จ USB-C แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยด้วยความสามารถของรุ่นโปรสามารถที่จะใช้งานได้3ฟังก์ชันใหญ่ๆก็คือชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ดิสชาร์จคลายประจุรวมถึงสามารถที่จะรีเฟรชก็คือดิสชาร์จแล้วก็ชาร์จใหม่เพื่อที่จะคืนประจุกลับมานะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะโดยปกติแล้วยี่ห้อนี้ก็ถือว่าคนใช้เยอะแล้วครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยประจุเยอะดีนะครับผมก็ใช้มาหลายรุ่นถือว่าเยี่ยมครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่เอามารีวิวเอามาใช้งานนะครับถือโอกาสเอามาแนะนำให้ทุกท่านเป็นตัวเลือกไว้ด้วยนะครับคู่มือเป็นคู่มือหลายภาษานะภาษาอังกฤษก็มีนะครับการใช้งานถือว่าเป็นเบสิกมากๆจับใส่เลยครับไม่ต้องดูอะไรมากมายครับสำหรับภาษาอังกฤษก็ตามนี้นะเขาก็จะแนะนำการใช้งานตรงนี้เห็นมีเขียนว่า discharge charge แล้วก็ refresh ด้วยนะเดี๋ยวผมลองเทสดูก่อนนะครับในกล่องจะมีตัวเครื่องนะครับสามารถใส่ได้8ก้อนก็เป็นภาคขยายของ L4 Pro นั่นเอง L8 Pro ก็จะมีฟังก์ชัน Pro เข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยด้านหลังระบายความร้อนได้ดีเช่นเดิมนะครับจะมีปั๊มลมอยู่ตรงนี้เป็นสเปคยี่ห้อนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีพวก serial number นะครับก็มี QR code ด้วยตรงนี้ถือว่าการใช้งานก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ L4 Pro รุ่นเดิมที่ผมชอบใช้นะผมชอบใช้มากๆรู้สึกว่ามันสะดวกดีแล้วก็จัดการกระแสไฟชาร์จได้เร็วนะครับผมจะลองใช้งานกับหัวชาร์จเร็ว USB-C นะสายตัวนี้เขาแถมมาให้นะครับเสียบสายเข้าไปตรงนี้ก็จะมีขึ้นหน้าจอมาให้นะครับเขาจะ default มาเป็นชาร์จโหมดนะเป็นลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้ 1.5 โวลต์ตามนี้ถ้าเรากดค้างเอาไว้ก็จะเปลี่ยนเป็น discharge ก็คือคลายประจุนั่นเองนะครับถ้าเรากดค้างอีกทีหนึ่งก็จะเป็น refresh ก็คือการเหมือนล้างประจุแล้วก็ชาร์จใหม่เหมือนคล้ายๆกับซ่อมแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มากับรุ่นโปรนะกดค้างอีกทีนึงก็จะเป็นโหมดชาร์จกลับมามี3โหมดนะตามที่เขาอธิบายไว้ในคู่มือรุ่นนี้สามารถ discharge ได้สามารถที่จะ refresh เป็นไซเคิลได้แล้วก็สามารถที่จะชาร์จตามปกติก็ได้นะครับในการใช้งานก็เป็นที่รู้กันดีว่า Ekta เขาเป็นเครื่องชาร์จออโต้นะผมสามารถจับแบตเตอรี่ใส่ได้เลยอย่างเช่นตัวนี้เป็น 1.2 โวลต์นะครับเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดร์นะก็สามารถที่จะจับวางได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้คิดว่ากระแสไฟไม่น่าจะติดอะไรเพราะว่าผมใช้หัวชาร์จเร็วคลิกชาร์จ 3.0 นะคิดว่าจ่ายกระแสได้ตามที่เขาต้องการแน่นอนนะครับเนี่ยผมชาร์จแบตเตอรี่ก้อนที่1นะก้อนที่1ก็ไฟเข้าแล้วนะครับก้อนที่2เป็นก้อนเล็กเหมือนเดิมนะครับต่างยี่ห้อนะอันนี้เป็นยี่ห้ออื่นนะครับไม่ใช่ยี่ห้อ Ekta นะแล้วผมก็เอา Ekta รุ่นนี้มาใส่1ก้อนนะครับแล้วก็2ก้อนเขาก็จะค่อยๆชาร์จนะแล้วก็เอายี่ห้ออื่นมาบ้างนะครับตัวนี้ก็มียี่ห้อดังนี่นะโอเคแล้วก็มีแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ตัวนี้เป็น 1.2 โวลต์นะอันนี้ 1.5 นะครับเป็นลิเธียมไอออนอันนี้ 1.5 แล้วก็ขออีกสักรุ่นหนึ่งนะครับตอนนี้เขาก็ชาร์จทั้ง 1.2 โวลต์แล้วก็ 1.5 โวลต์ 1.2 โวลต์ 1.5 โวลต์เดี๋ยวผมเปลี่ยนก้อนนี้ออกนิดนึงเป็น 1.5 โวลต์ก้อนเล็กนะเอาให้ครบเลยนะครับถือว่าท่านใดที่ชาร์จแบตเตอรี่เยอะเนี่ยแนะนำเลยครับ Ekta L4 หรือ Ekta L8 อันนี้เป็น Ekta L8 นะครับอันนี้ Ekta L4 จะแพงหรือถูกต่างกันนิดนึง Ekta L4 ก็ทีละ4ก้อน Ekta L8 ก็ทีละ8ก้อนนะครับตัวนี้ก็เอามายืนยันให้ว่าใช้งานได้ดีผมชอบใช้อันอื่นเนี่ยผมก็
เก็บเข้ากลุ่ไปแล้วนะครับตอนนี้ใช้ Ekta L4 Pro นะครับตัวนี้ได้มาใหม่ทางขวามือเป็น Ekta L8 ถือว่าเยี่ยมเหมือนกันสุดๆเลยอันนี้คือผมชอบมากนะครับยี่ห้อ Ekta สามารถที่จะชาร์จได้ทั้ง 1.2 โวลต์อันนี้เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดร์อันนี้เป็นลิเธียมไอออนนิกเกิลเมทัลไฮไดร์ลิเธียมไอออนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับเยี่ยมเลยอันนี้ถือว่ายืนยันนะครับการันตีให้ว่าดีจริงๆเขาออกแบบมาดีมากครับสำหรับ Ekta นะครับ